วันที่14กุมภาพันธ์2517ท่านพระครูกลับจากงานเผาศพนางปั่นที่จังหวัดอ่างทองขณะที่รถแล่นมาตามถนนสายเอเชียใกล้ปากทางที่จะเข้าวัดพลันก็นึกได้ว่าเจ๊นวลศรีกำลังป่วยหนักควรจะต้องไปเยี่ยมเยียนด้วยว่าวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แกจะไปแล้วเห็นหนอบอกว่าแกจะไปสู่สุคติในวันอาทิตย์ที่17กุมภาพันธ์2517เวลา4:10 นาทีสมชายเดี๋ยวไม่ต้องเลี้ยวเข้าวัดนะฉันจะเข้าจังหวัดไปเยี่ยมเจ๊นวลศรีเขาท่านสั่งคนขับรถป้านวลศรีแกไม่สบายหรือครับเป็นอะไรครับเป็นเนื้องอกในท้องเห็นว่าอีก3 วันจะทิ้งร่างต้องไปดูเขาหน่อยจะตายแล้วหรือครับเห็นอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีไม่น่าตายเลยอายุก็ยังไม่มากนี่ครับดูเหมือนจะยังไม่ถึง60ด้วยซ้ำจะอ้วนหรือผอมอายุน้อยหรืออายุมากเมื่อถึงคราวก็ต้องตายทั้งนั้นแหละท่านพระครูว่าแล้วมีไหมครับหลวงพ่อมีประเภทที่ถึงคราวแล้วแต่ไม่ตายหรือตายทั้งที่ยังไม่ถึงคราวอะไรเทือกนี้มีไหมครับนายสมชายเริ่มเล่นลิ้นรู้สึกเหงาปากมานานเพราะพอขึ้นรถท่านก็นั่งหลับตาเพิ่งจะมาเอ่ยปากพูดเมื่อตอนใกล้จะถึงทางเลี้ยวเข้าวัดพูดเพื่อจะบอกเขาว่าไม่ให้เลี้ยวเข้าวัดนั่นแหละมีก็เธอยังไงล่ะที่ต้องตายทั้งที่ยังไม่ถึงคราวเพราะพูดมากปากหม่อมคนเล่นลิ้นถูกด่าเอาดื้อแหมเป็นพระคุณอย่างสูงเลยครับหลวงพ่อที่ให้พรผมท่านพระครูนิ่งไปสัก20 นาทีเห็นจะได้ต่อเมื่อรถเลี้ยวเข้าตัวจังหวัดแล้วจึงพูดขึ้นว่าใครว่าฉันให้พรฉันด่าเธอต่างหากล่ะฟังไม่ออกดอกหรือความรู้สึกช้าจังนะนายสมชายรู้สึกทึ่งที่ท่านอุตส่าห์ต่อเรื่องได้ถูกจึงว่านั่นแหละครับผมถือว่าให้พรคนโบราณเขายังสอนไว้เลยว่าผู้หญิงด่าแปลว่าผู้หญิงรักผู้หญิงให้จวักแปลว่าเขากวักมือแล้วถ้าผู้หญิงเขาเรียกนายกระบือล่ะก็ต้องถือว่าเป็นความสวยครับตอบโดยไม่ต้องคิดดีมากระวังโน่นเลี้ยวซ้ายข้างหน้าโน่นอย่าขับเลยไปล่ะครับไม่เลยแน่ทำไมป้าเขาไม่ไปอยู่โรงพยาบาลล่ะครับหลวงพ่อลูกหลานเขาไม่พาส่งโรงพยาบาลหรอกหรือส่งมาทุกโรงแล้วแต่หมอเขาไม่รับบอกว่าให้กลับมาพักผ่อนที่บ้านลงเขาพูดอย่างนี้ก็แปลว่าไม่รอดแน่เอาละนั่นจอดหน้าตึกนั่นนายสมชายทำตามคำสั่งบ้านของเจ๊นวลศรีเป็นตึกแถว3 ชั้น2 คูหาข้างล่างขายอาหารข้างบนเป็นที่พักอาศัยเมื่อท่านก้าวลงจากรถบรรดาหลานๆของเจ๊นวลศรีก็เข้ามาต้อนรับนิมนต์หลวงพ่อจ้ะแหมดีใจเหลือเกินที่อุตส่าห์มาเยี่ยมนางสาวกิมเจงหลานสาวคนโตของเจ๊นวลศรีพูดอย่างยินดีเจ๊นวลศรีเป็นอย่างไรบ้างท่านถามถึงคนป่วยก็ทรงๆสุดๆค่ะหลวงพ่อนิมนต์ข้างบนเลยค่ะอาม่าอยู่ข้างบนหล่อนพูดพลางเดินนำไปที่บันไดแล้วหลีกทางให้ท่านกับลูกศิษย์ขึ้นไปก่อนท่านพระครูถอดรองเท้าแล้วจึงเดินขึ้นไปโดยมีนายสมชายเดินตามหลังนางสาวกิมเจงสั่งน้องสาวให้ชงชาขึ้นมาถวายนางเนยกำลังป้อนข้าวให้มารดาอยู่ครั้นเห็นท่านพระครูก็วางมือบอกมารดาอย่างดีใจว่าแม่หลวงพ่อท่านมาเยี่ยมแน่เจ๊นวลศรียันกายลุกขึ้นนั่ง
สองมือประนมแล้วกล่าวว่านิมนต์จ่าหลวงพ่อเป็นพระคุณเหลือเกินที่อุตส่าห์มาเยี่ยมนางสาวกิมเจงเห็นหมดธุระแล้วจึงลงมาข้างล่างไม่ต้องลุกก็ได้เจ๊นอนตามสบายเถอะไม่หรอกจ้ะฉันกลัวบาปนอนคุยกับพระกับเจ้าฉันไม่เคยทำคนป่วยว่าหน้าตาสดชื่นดีนี่นะยังกับคนปกติยังไงอย่างนั้นหรือโยมเนยว่ายังไงท่านถามลูกสาวเจ๊นวลศรีฉันก็ว่าอย่างหลวงพ่อนั่นแหละแม่แกเป็นคนไข้ที่น่ารักมากไม่จู้จี้กวนใจแล้วก็ไม่เคยบ่นให้ลูกหลานฟังว่าเจ็บตรงไหนปวดตรงไหนนางเนยกล่าวชมมารดาก็ฉันฝึกเรียนฝึกสติมาจากหลวงพ่อนี่จ๊ะคืนเอะอะโวยวายก็เสียชื่อครูบาอาจารย์แย่เลยคนป่วยพูดจ้อยๆจะไม่น่ารักก็เห็นจะมีเรื่องเดียวละจ้ะหลวงพ่อเรื่องที่แกบอกว่าอีก3 วันจะตายแล้วฉันยังไม่อยากให้แกตายหลวงพ่อช่วยหน่อยสิลูกสาวเจ๊นวลศรีว่าเจ๊จะตายเมื่อไรหรือท่านถามเพื่อจะตรวจสอบว่าเจ๊นวลศรีรู้ตรงกับที่ท่านรู้หรือไม่นางเนยรู้สึกพิศวงที่คนเป็นพระกับคนเป็นแม่นั่งพูดเรื่องเป็นเรื่องตายกันหน้าตาเฉยหล่อนได้ยินมารดาตอบท่านพระครูว่าวันอาทิตย์แรม10 ค่ำเดือน 3 ปีขานเวลาตี4:10 นาทีท่านพระครูเชื่อแล้วว่าเจ๊นนศรีได้เห็นหนอเพราะมันตรงกับที่ท่านรู้และเห็นทุกประการนางเนยขออนุญาตลุกออกไปพอดีกับลูกสาวคนรองยกถาดน้ำชาขึ้นมาหล่อนจึงบอกลูกว่ากิมหวยไปหยิบยาแก้ปวดหัวมาให้แม่2 เม็ดเอาน้ำมาด้วยใครจะกินล่ะแม่อาม่าหรือก็หมอเขาให้ยามาแล้วไงนางสาวกิมหวยออกสงสัยน่าไปเอามาเถอะแม่จะกินเองแม่ปวดหัวเหรอทุกทีไม่เห็นเป็นอะไรหลวงพ่อมากลับปวดหัวลูกสาวบ่นหล่อนบอกนายสมชายให้ช่วยประเคนน้ำชาท่านพระครูแล้วจึงลงไปหายาในตู้ยาชั้นล่างครู่หนึ่งนายหิมก็ถือยาและแก้วน้ำขึ้นมาเขาเพิ่งกลับจากซื้อของที่กรุงเทพรู้จักลูกสาวว่าพัญญาจะกินยาแก้ปวดศีรษะจึงตามมาดูด้วยความเป็นห่วงครั้นเห็นท่านพระครูจึงวางยาและแก้วน้ำลงแล้วกราบ3 ครั้งหลวงพ่อมานั่งแล้วเหรอครับเขาเอ่ยทักออกเสียงหลวงเพี้ยนเป็นหลงสักครู่เห็นจะได้กำลังพูดกับโยมเนยอยู่ว่าเจ๊เขาหน้าตาไม่เหมือนคนป่วยเลยสักนิดท่านพูดกับลูกเขยเจ๊นวลศรีแม่ยายกับลูกเขยคู่นี้เกิดปีเดียวกันแต่คนเป็นแม่ยายอ่อนเดือนกว่าสามีของเจ๊นวลศรีซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อ2 ปีที่แล้วก็เกิดปีเดียวกับแม่ยายเจ๊เคยเล่าให้ท่านพระครูฟังอย่างนี้และท่านก็สรุปในใจว่าสงสัยจะเป็นกรรมพันธุ์เห็นลูกมั้งว่าหรือจะกินยาแก้ปวดหัวนายหิมถามพัญญาพลางหยิบยาและแก้วน้ำส่งให้กระบวนรักพัญญาไม่มีใครเกินเท่าแก่หิมใช่ฉันฟังแม่กับหลวงพ่อคุยกันแล้วปวดหัวพี่ลึกพัญญาวัย40พอดิบพอดีบอกสามีวัย59พลางรับยาและน้ำจากสามียานั้นบรรจุมาในขวดฝาเกลียวมีสำลีปิดที่ปากขวดกันชื้นนางเนยเปิดฝาขวดแล้วหยิบยาขึ้นมา2 เม็ดหากท่านพระครูห้ามไว้อย่ากินเลยโยมยานั้นจะกินก็ต่อเมื่อมันจำเป็นนี่อาตมา
ยังไม่เห็นความจำเป็นที่โยมจะต้องกินเอาเถอะตั้งใจฟังต่อไปแล้วก็จะหายปวดหัวเชื่ออาตมาเถอะหลวงพ่อคุยอะไรกับแม่หรือครับถึงทำให้อาเนยเขาปวดหัวคนอายุแก่เดือนกว่าแม่ยายถามไม่มีอะไรมากหรอกเท่าแกอาตมาเพียงแต่ถามเจ๊ว่าจะไปวันไหนจะตรงกับที่อาตมาคิดไว้หรือเปล่าเท่านั้นแหละและตรงไหมครับตรงเพงเลยแหละเท่าแก่เจ๊เขาเก่งจริงๆนี่แหละคนที่ปฏิบัติกรรมฐานอย่างจริงจังสามารถรู้วันตายของตัวเองได้เท่าแก่ว่าดีไหมล่ะเท่าแก่เตรียมบอกลูกหลานให้ตัดชุดกงเต็กได้แล้วอีก3 วันเจ๊เข้าไปแน่และถามคนป่วยว่าถามจริงๆเถอะเจ๊พอรู้ว่าจะต้องตายเนี่ยกลัวบ้างไหมนึกเสียดายชีวิตบ้างไหมตอบจริงๆก็ต้องบอกว่าไม่กลัวฉันไม่กลัวเลยจ้ะหลวงพ่อก่อนในเมื่อฉันเห็นกฎแห่งกรรมของตัวเองแล้วว่าจะต้องตายในวันนั้นฉันก็ทำใจได้ไม่รู้สึกกลัวหรือโศกเศร้าเสียดายชีวิตแต่อย่างใดคงเป็นเพราะฉันปฏิบัติกรรมฐานกระมังถึงได้ไม่กลัวตายถูกแล้วเจ๊คนที่ปฏิบัติกรรมฐานอย่างจริงจังจนประสบผลสำเร็จสามารถเห็นกฎแห่งกรรมของตัวเองได้เขาจะไม่กลัวตายส่วนคนที่ปฏิบัติจิ้มจำไม่เอาจริงเอาจังก็ยังกลัวตายอยู่เพราะยังไม่เห็นกฎแห่งกรรมอาตมาขอชมเชยเจ๊ที่มีความเพียรจนกระทั่งประสบความสำเร็จรู้สึกว่าเจ๊สติดีมากสามารถข่มทุกขเวทนาไว้ได้อาตมารู้ว่าเจ๊ก็เจ็บก็ปวดเช่นเดียวกับคนป่วยทั่วๆไปแต่ผิดกันตรงที่เจ๊สามารถเอาสติข่มเวทนาไว้ได้อันนี้อาตมาขอชมเชยจากใจจริงเจ๊เป็นลูกศิษย์ที่อาตมาภาคภูมิใจมากที่สุดท่านชมเสียยืดยาวและเจ๊นวลศรีก็ปลาบปลื้มจนแทบจะหายป่วยเลยทีเดียวอาเนยป๋าก็รู้สึกปวดหัวแล้วเหมือนกันเรามากินยาคนละ2 เม็ดดีไหมนายหิมพูดกับลูกสาวคนเดียวของแม่ยายเป็นเชิงปรึกษาฉันก็บอกตั้งแต่แรกแล้วนางเนยว่านี่เอง2 คนอย่ามาพูดจากกวนประสาทข้านะเจ๊นวลศรีผู้ซึ่งเป็นคนไทยเต็มตัวว่าลูกสาวที่เป็นคนไทยครึ่งตัวเพราะมีเตี่ยเป็นคนจีนส่วนลูกเขยคนดีของเจ๊นั้นเป็นกิ่งล้อยปูเซ็งเจ๊อย่าพึ่งว่าโยมเนยกับเท่าแก่เขาเลยเอาไว้อาตมาจะเป็นคนว่าให้เองท่านพระครูอาสาและพูดกับ2 ผัวเมียว่าที่อาตมาคุยกับเจ๊เขานี่ไม่ใช่เรื่องเลวไหลไร้สาระนะโยมแต่จะอธิบายด้วยคำพูดมันก็ไม่ค่อยจะเหมาะประเดี๋ยวโยม2 คนก็จะพากันปวดหัวอีกเอาอย่างนี้ถ้าอยากรู้จริงๆก็ต้องไปเข้ากรรมฐานที่วัดอาตมาสัก7 วันแล้วก็จะเข้าใจเรื่องที่อาตมาคุยกับเจ๊โดยไม่ต้องปวดหัวไม่มีเวลาครับไม่มีเวลาจ้ะ2 ผัวเมียตอบพร้อมกันเจ๊นวลศรีจึงว่าหลวงพ่ออย่าไปชวนเขาให้ยากเลยฉันนับลงเสียแล้วอย่าข่มเขาโคขืนให้กลืนหญ้าเลยจ้ะหลวงพ่อ
คนป่วยว่าเป็นคำกลอน เอาไว้ว่างๆแล้วผมคอยไปนะครับหลวงพ่อนายหิมพยายามประนีประนอมอย่างน้อยก็เห็นแก่ท่านพระครู ถ้าเท่าแก่รอให้ว่างรับรองว่าไม่ได้ไปเพราะเท่าแก่จะหาเวลาว่างไม่ได้เลยในชีวิตนี้แล้วท่านจึงเล่าเรื่องของนายสนธยาให้นายหิมและนางเนยฟังเท่าแก่วัย59เชื่อแต่ก็ผัดว่าถ้าอย่างนั้นผมรอให้เสร็จงานแม่เขาก่อนโอ้ยไม่ต้องเอาข้ามาบังหน้าหรอกจะไปก็ไปเลยเรื่องศพข้าก็ไม่ต้องห่วงข้าบอกนางเนยมันไปแล้วขอเผาที่วัดหลวงพ่อแล้วกันนะจ๊ะทั้งเผาทั้งสวดเลยเพราะไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ฉันจะสั่งลูกหลานให้เรียบร้อยเจ๊นวลศรีว่าลูกเขยแล้วก็หันมาพูดกับท่านพระครูจะสวดสักกี่คืนล่ะเจ๊3 คืนก็พอตายวัน10 ค่ำเผา13 ค่ำหลวงพ่อมาก็ดีแล้วฉันขอจองวัดจองเมนเลยคนจะตายสั่งการนางเนยเอามือกุมขมับไม่เคยพบไม่เคยเห็นมีอย่างที่ไหนรู้วันตายของตัวเองแถมสั่งงานเรื่องทำศพไว้เสร็จสับท่านพระครูก็ช่างกระไรเข้ากันได้เป็นปี่เป็นขลุ่ยคนเข้าวัดนี่มีอะไรเพี้ยนๆแบบนี้ทุกคนหรือเปล่านะท่านพระครูหยิบสมุดบันทึกออกมาจากย่ามเปิดหน้าที่ตรงกับวันที่17 กุมภาพันธ์ 2517บันทึกว่าเจ๊นวลศรีตายเมื่อเวลา 4:10 นาทีสวดพระอภิธรรมที่วัดป่ามะม่วงวันที่17 18 19เวลา 19 นาฬิกาและเปิดไปหน้าที่ตรงกับวันที่20 กุมภาพันธ์ 2517บันทึกว่าเวลา 17 นาฬิกาชาปนกิจศพเจ๊นวลศรีเอาล่ะเสร็จธุระแล้วอาตมาเห็นจะต้องลาขอให้ไปสบายนะเจ๊เรื่องศพไม่ต้องห่วงอาตมาจะจัดการให้เรียบร้อยในอดีตการที่ผ่านมาถ้าอาตมาทำอะไรพูดอะไรแล้วทำให้เจ๊ไม่พอใจอาตมาก็ต้องขออโหสิกรรมจากเจ๊ด้วยเช่นเดียวกันจ้ะหลวงพ่อถ้าฉันล่วงเกินอะไรหลวงพ่อเอาไว้ด้วยกายวาจาใจก็ดีฉันขออโหสิกรรมจากหลวงพ่อด้วยเอาล่ะอาตมาอโหสิให้แล้วก็ถือโอกาสอำลาเลยท่านหันมาพูดกับนายหิมว่าเท่าแก่จะไปกับอาตมาวันนี้เลยไหมเล่ายังหรอกครับหลวงพ่อเอาไว้ให้อะไรมันเข้าที่เสียก่อนขอบคุณหลวงพ่อมากครับที่ชวนเขาตอบและลุกขึ้นเตรียมมาส่งท่านนายสมชายลุกตามท่านพระครูและนายหิมลงไปก่อนขึ้นรถท่านยังหันมาพูดกับเขาว่าอย่าลืมมาเข้ากรรมฐานนะเท่าแกอยากให้รีบหน่อยอาตมาสังเกตดูรู้สึกว่าน้ำมันใกล้จะหมดแล้วท่านเตือนเป็นในน้ำมันอะไรครับหลวงพ่อถ้าน้ำมันรถมีปั๊มตรงทางแยกจะออกไปถนนสายเอเชียนะครับนายหิมคิดว่าท่านหมายถึงน้ำมันรถยนต์เขาควักกระเป๋ากางเกงหยิบธนบัตรใบละ100ส่งให้นายสมชายพูดว่าเอ้าสมชายช่วยเติมน้ำมันให้หลวงพ่อด้วยไม่ต้องหรอกครับเท่าแก่ผมเติมมาเต็มแล้วลูกศิษย์วัดบอกก่อนหลวงพ่อบอกว่าน้ำมันใกล้จะหมดอาตมาไม่ได้หมายถึงน้ำมันรถแต่หมายถึงน้ำมันของเท่าแก่น่ะใกล้จะหมดแล้วนะต้องรีบเติมซะคืออาตมาเปรียบเทียบให้เท่าแก่ฟังว่าบุญกุศลที่เราทำมานั้น
เปรียบเสมือนน้ำมันรถถ้ามีมากรถก็วิ่งได้นานถ้าหมดรถก็จอดเหมือนคนเราถ้าบุญหมดเมื่อไหร่ก็ต้องตายเมื่อนั้นอาตมาจึงเตือนเฒ่าแก่ไว้ว่าบุญกุศลที่เฒ่าแก่ทำมานั้นใกล้จะหมดแล้วต้องรีบสร้างเพิ่มจึงได้ชวนไปเข้ากรรมฐานยังไงล่ะพอเข้าใจที่ท่านพูดนายหิมถึงกับใจหายวาบรู้สึกจิตตกทันทีเขาบอกท่านเสียงค่อนข้างสั่นว่าครับหลวงพ่อผมเองก็รู้สึกสังหรณ์ใจไงพิกลอยากจะไปอยู่วัดอย่างที่หลวงพ่อบอกแต่ก็ห่วงอาเนยเขาลูก5 คนก็เป็นผู้หญิงหมดผมเป็นผู้ชายคนเดียวในบ้านคนมีห่วงผูกคอพูดน่าสงสารท่านพระครูรู้แน่ว่าถึงอย่างไรเขาก็ไม่ยอมไปเพราะกรรมนั้นหนักหน่วงนักจึงช่วยเท่าที่พอจะช่วยได้เมื่อเขามีอันต้องไปก็อยากให้เขาไปดีจึงแนะแนวการปฏิบัติว่าเมื่อไม่มีเวลาจริงๆอาตมาก็ไม่ว่าอะไรขอให้มันสวดมนต์แผ่เมตตาอโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะเท่าแก่นะทำได้ไหมเล่าแผ่นปลิวบทสวดมนต์ที่อาตมาเคยให้เจ๊เข้ามานั่นแหละไปขอยืมเข้ามาสวดให้ได้ทุกคืนต้องทำให้ได้นะครับถ้าไม่ต้องไปอยู่วัดแล้วก็ผมทำได้สวดมนต์อยู่ที่บ้านก็ได้เขารับคำหนักแน่นจากนั้นท่านพระครูจึงลาเจ้าของบ้านกลับวัดนายสมชายนำรถตู้สีครีมมาจอดที่หลังกุฏิเมื่อเวลาทุ่มเศษเปิดประตูให้ท่านพระครูลงเรียบร้อยแล้วจึงถอยเข้าไปเก็บในโรงรถนายขุนทองเดินออกมารับหน้าพร้อมรายงานเสียงจ่อยๆหลวงลุงฮอวันนี้หนูถูกพวกแขกรุมด่าใหญ่เลยฮอพูดพร้อมกับรับย่ามมาถือในลักษณะอุ้มเดินตามท่านไปยังกุฏิเอ็งไปทำอะไรให้เขาด่าล่ะท่านย้อนถามก็หนูบอกว่าวันนี้หลวงลุงงดรับแขกเพราะท่านเดินทางไปงานเผาศพที่อ่างทองตั้งแต่บ่ายโมงเขาก็พากันพูดไม่ดีหาว่าหลวงลุงเป็นพระเป็นเจ้าไม่รู้จักอยู่วัดหนูก็เถียงแทนว่าที่หลวงลุงอยู่ทำไมเขาไม่มาคนสมัยนี้เห็นแก่ตัวจังเลยนะฮะพอไม่ได้ดังใจก็พากันว่าแม้กระทั่งพระกระทั่งเจ้าเขาหาว่าอุตส่าห์ขับรถเสียน้ำมูกน้ำมันมาท่านก็ไม่อยู่ให้พบโอ้ยสารพัดสารเพจะว่าหนูเห็นแล้วปลงอนิจจังขนาดปลงก็ยังอุตส่าห์ไปทะเลาะกับเขาเอ็งนี่มันใช้ไม่ได้เลยนะเจ้าขุนทองท่านตำหนิหลานชายก็เขาอยากมาว่าหลวงลุงทำไมล่ะก็ในเมื่อเขาว่าข้าแล้วเอ็งมาเดือดร้อนอะไรด้วยล่ะข้าเองยังไม่เดือดร้อนเลยทำไมเอ็งถึงต้องเดือดร้อนเฮ้เจ้าขุนทองเดี๋ยวก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าทำไมหลวงลุงถึงไม่รู้สึกเจ็บแค้นสักบ้างปล่อยให้เขาว่าอยู่ได้หลานชายกระเงากระงอดนี่นะเจ้าขุนทองข้าจะเปรียบเทียบให้เอ็งฟังสักอย่างหนึ่งสมมุติว่าเอ็งไปบ้านคนอื่นเขาพอขึ้นเรือนปุ๊บเขาก็ยกสำรับกับข้าวมาเลี้ยงเอ็งบังเอิญเอ็งเพิ่งอิ่มมาจากบ้านเอ็งก็เลยไม่กินพอเอ็งกลับอยากถามหน่อยว่าสำรับกับข้าวนั้นจะตกเป็นของใครก็ตกเป็นของเจ้าของบ้านสิหลวงลุงไม่น่าถามนั่นแหละมันก็เหมือนกันนั่นแหละถ้ามีคนเข้ามาด่าเองแล้วเองไม่รับคำด่าเหล่านั้นมันก็ตกอยู่กับคนที่ด่าจริงไหมจำไว้นะทีนี้อย่าไปรับคำด่าของใครแล้วก็ไม่ต้องเอามาบอกข้า
ข้าไม่อยากฟังมาเหนื่อยอย่าหาเรื่องกวนใจมาให้จำไว้คราวนี้นายขุนทองไม่เถียงเมื่อขึ้นมาถึงกุฏิชั้นบนก็เอาย่ามวางไว้ข้างที่นอนของท่านแล้วจึงลงมาข้างล่างเข้าห้องใส่กลอนและล้มตัวลงนอนพอหัวถึงหมอนก็หลับปุ๋ยโดยไม่ยอมสวดมนต์ไหว้พระเสียก่อนก็วันนี้เขาเหนื่อยกว่าทุกวันออกแรงทะเลาะกับแขกหนักหน่วงไปหน่อยท่านพระครูส่งน้ำเสร็จก็เตรียมจะเขียนหนังสือต่อยังไม่ทันลงมือเขียนนายสมชายก็มารายงานว่าหลวงพ่อครับคุณนายราศีมาขอพบครับนั่งรออยู่ข้างล่างผมบอกจะพาไปหาที่พักและพรุ่งนี้ค่อยมาหาหลวงพ่อแกก็ไม่ยอมบอกว่ามีเรื่องด่วนมากเรื่องอะไรเขาบอกเธอหรือเปล่าเขาว่าเขาจะมาลาตายครับสงสัยคงเพี้ยนหนักลูกศิษย์วัดตอบพร้อมประเมินผลเสร็จท่านพระครูรู้ได้ในทันทีว่านั่นไม่ใช่ร่างที่แท้จริงของคุณนายราศีที่นายสมชายเห็นนั้นคือเจตพูดจึงตอบไปว่าเอาล่ะงั้นฉันจะลงไปเดี๋ยวนี้แหละแล้วท่านก็ลงมาข้างล่างนายสมชายเดินตามมาติดคุณนายราศีเห็นท่านพระครูก็ร้องห่มร้องไห้เจตพูดร้องไห้ก็เป็นด้วยท่านพระครูคิดในใจและพูดเสียงเบาเพื่อไม่ให้ลูกศิษย์วัดได้ยินว่าเจริญพรคุณนายมีธุระด่วนใช่ไหมถึงได้มามืดค่ำค่ะหลวงพ่อหนูจะมากราบขอขมาแล้วก็จะลาหลวงพ่อด้วยค่ะเจตพูดรายงานเสียงเบาเช่นกันขอขมาเรื่องอะไรแล้วก็จะลาไปไหนหรือหนูมากราบขอขมาลาโทษที่ได้แสดงกริยาที่ไม่งดงามที่กุฏิหลวงพ่อเมื่อวันขึ้นปีใหม่แล้วก็มาลาไปปรโลกค่ะพรุ่งนี้เวลา2 ทุ่มหนูจะถูกยิงตายใครยิงเมียน้อยของนายประวิตรคนที่เคยมาเข้ากรรมฐานกับหนูนะคะหลวงพ่อเขาจ้างมือปืนมายิงเขาจะยิงทำไมล่ะคนเคยเข้ากรรมฐานมาแล้วทำไมยังมีจิตใจโหดร้ายถึงป่านนั้นแล้วทำไมคุณนายไม่แจ้งความไว้เสียล่ะถามเพื่อประเมินผลการปฏิบัติธรรมของคุณนายราศีไม่หรอกค่ะหลวงพ่อมันเป็นกฎแห่งกรรมเมื่อชาติที่แล้วหนูฆ่าเขาไว้นี่ถ้าหนูไม่มาเข้ากรรมฐานก็คงไม่รู้แล้วก็คงจะต้องจองเวรจองกรรมกันต่อไปเขาอยากจะเป็นคุณหญิงค่ะหลวงพ่อเมื่อหนูตายเขาคงคิดว่าจะได้ขึ้นเป็นคุณหญิงไม่ได้เป็นหรอกคนจิตใจโหดร้ายอย่างนั้นไม่มีโอกาสได้เป็นคุณหญิงแน่ไม่น่าเลยแสดงว่าศีลสมาธิปัญญาไม่ได้เข้าไปชำระล้างจิตใจเขาเลยมาปฏิบัติเสียเวลาเปล่าก็เขาไม่ได้ตั้งใจมาปฏิบัตินี่ค่ะหลวงพ่อตั้งใจมาหาผัวต่างหากพวกสาวแก่เข้าวัดก็ไม่มีอะไรหรอกมาเพื่อหาผัวเจตพูดอย่างดูแคลนท่านพระครูจึงห้ามว่าช่างเขาเถอะคุณนายอย่าไปว่าเหมารวมอย่างนั้นคนที่เขาไม่ได้คิดอกุศลอย่างที่ว่าก็มีเอาเถอะที่ขออโหสิอาตมาก็จะอโหสิให้ส่วนเรื่องมาลาก็ขออวยพรให้ไปดีแล้วอาตมาจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ
ถ้าอย่างนั้นหนูขอกราบลาค่ะ ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูง ที่ได้เมตตาให้หนูรู้ดีรู้ชั่วทำให้หนูสามารถตัดภพตัดชาติให้สั้นเข้า หนูลาละค่ะ คุณนายราศีลุกออกไปแล้ว นายสมชายตั้งท่าจะไปส่ง หากท่านพระครูห้ามไว้และบอกเขาว่านั่นเป็นเจตพูด ลูกศิษย์วัดจึงปิดประตูกุฏิเพื่อเตรียมเข้านอน ท่านพระครูเดินขึ้นข้างบนตั้งใจว่าจะจดบันทึกเรื่องนี้ไว้เป็นหลักฐาน